กว่าจะได้เรือรบหลวงที่มีความอลังการยิ่งใหญ่แบบนี้นั้นมันมีขั้นตอนในการผลิตมากมายสวัสดีครับผมชเวงโล่เจริญสุขเกษมเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูเนื้อหาของในคลิปนี้กันเลยนะครับมาเริ่มวิธีในการดัดไม้โค้งด้วยครีมปกติธรรมดาตัวนี้ซึ่งมีการดัดแปลงใช้สำหรับในการดัดโค้งไม้โดยเฉพาะก็จะได้ความโค้งตามรูปแบบโครงสร้างของเรือรบหลวงวาซาตามที่เราต้องการหากจุดไหนที่มันมีความโค้งน้อยไปเราก็ทำการดัดซ้ำเพื่อให้ได้ความโค้งตามลักษณะของที่เราต้องการเมื่อเราได้ความโค้งตามรูปแบบเรือแล้วนั้นเราก็นำมาเชื่อมกับโครงกระดูกงูโดยการนำผงไม้ขยี้ตามร่องที่เราต้องเชื่อมกับกระดูกงูแล้วหยอดกาวให้แข็งแรงเราก็นำเอาครีมล็อกมาจับให้ไม้2ชิ้นมันมีความแนบสนิทเราก็ล็อกด้วยครีมล็อกตามจุดต่างๆแล้วเอาฝุ่นผงนั้นอุดเข้าไปที่ร่องไม้เสร็จแล้วก็ยากาวด้วยกาวร้อนตามร่องต่างๆให้มันมีความแข็งแรงคลิปถัดไปโปรดติดตามชมในการขึ้นเปลือกไม้เรือรบหลวงวาซาลำนี้เพื่อที่จะทำการเจาะปืนแถวที่2ของเรือลำนี้ต้องตามชมกันขอขั้นรายการพี่น้องนิดหนึ่งนะครับในเมื่อพี่น้องได้ดูถึงความละเอียดของการผลิตเรือรบหลวงของชเวงชิปโมเดลแล้วนั้นอยากจะมีเรือไว้สัก1 ลำโปรดคิดถึงชเวงชิปโมเดลเพราะชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือมากมายกว่า100รูปแบบเรือที่มีความละเอียดสวยงามปานนี้สมสัดส่วนเหมือนเรือจริงๆทุกประการหากพี่น้องชอบช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในครั้งต่อๆไปและโปรดติดตามในคลิปถัดๆไปด้วยว่าชเวงชิปโมเดลจะมีการนำเสนอวิธีการผลิตเรือต่างๆมากมายไว้กับช่องนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ